ยังกับ X-Max ไฟฟ้าแต่ออปชันเทคโนโลยีเขาขิงกว่าครับเพราะนี่ผมจะมารีวิว Yadia GT80 รถ EV นะครับรุ่นล่าสุดจากทางค่าย Yadia ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามีทั้ง Cruise Control Traction Control Hill Hold Control Hill Descent Control นะครับสามารถเปิดสตาร์ทรถได้หลากหลายรูปแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายมี Geo Fence ต่างๆนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะผมจะมารีวิวกันเลยครับกับ GT80 ซึ่งวิ่งได้ไกลนะครับที่เขาเคลมไว้สูงสุดถึง170กิโลเลยเพราะคุณสามารถเลือกว่าจะเอาออปชั่นแบต1ลูกหรือ2ลูกได้ในงบค่าตัวเริ่มต้นไม่ถึง 60,000ยาเดียGT80สอบทุกมุมพร้อมลุยทุกวันผู้สนหนขี่ไกลสบายขึ้นทางและฉันมั่นใจทุกทางจอมือถือเปิดแม้มั่มทางบนหลอกง่ายได้หลายวิธีเทคโนโลยีล้ำถูกฟังทันกับไฟฟ้าคันนี้โดนใจทันทีโมโตไรโวโมโตไรโวยาเดียGT80ไปดูกันโมโตไรโวโมโตไรโวเทคโนโลยีล้ำขี่มันทุกวันโมโตไรโวเริ่มกันที่รูปลักษณ์ GT80 นะครับต้องบอกว่า Yadia ได้แรงบันดาลใจครับมาจากในส่วนของรถ Big Scooter Premium เจ้าตลาดนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวชุดไฟแบบ Full LED นะคือตัวชุดไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นไฟที่แยกโคมซ้ายขวาออกจากกันนะครับแล้วก็มีเส้นสายโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตนะครับเป็นไฟ Full LED นะมีเส้น Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีโคมหลักอยู่ตรงกลางซ้ายขวาตรงนี้ครับและขึ้นมาที่บริเวณหูช้างทางด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับนี่ฮะก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งเลยคันนี้มีวินชิลมาให้นะครับเอาไว้เดินทางทัวริงได้ดียิ่งขึ้นแต่ไม่สามารถปรับระดับได้ครับและผมอยากพามาดูนิดนึงนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตมันจะมีนี่ครับช่องตรงนี้นะครับอันนี้คือการออกแบบเอาไว้เพื่อรองรับกับการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองและเดี๋ยวเรามาดูกันที่บั้นท้ายกันต่อเลยนะครับอย่างที่บอกเนาะในส่วนของดีไซน์บั้นท้ายนะครับรวมไปถึงตัวชุดโคมอะไรพวกนี้ก็ได้แรงบันดาลใจนะครับจาก Big Scooter Premium ครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันแยกฝั่ง2ฝั่งออกจากกันนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ built-in ภายในโคมเลยนี่ฮะแต่ด้วยความที่เป็นรถ EV ครับเขาจะไม่มีถังน้ำมันพาดตรงกลางนะคือคันนี้ดีไซน์ยังเป็นแบบฟอร์บอร์ดเปิดอยู่ครับและด้วยความที่เป็นดีไซน์นี้ฮะก็ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะครับเพราะเขามีตะขอแขวนของมาให้นี่ครับเป็นแบบเก็บเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับจะใช้ก็ง้างออกมาเพียงเท่านี้นะครับสะดวกสบายในการไปจ่ายตลาดต่อมาครับในเรื่องของตัวชุดกุญแจครับมีให้เลือกใช้งานหลากหลายมากการสตาร์ทรถ EV คันนี้ครับทำได้หลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเสียบกุญแจแล้วบิดไขขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับหรือว่าวิธีต่อมาครับก็คือผ่านตัวกุญแจรีโมทครับกดค้างไว้ปุ๊บนี่นะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้วิธีต่อมาครับเปิดเหมือนระบบคีย์เลสเลยนะก็คือเดินเข้ามาแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค้างไว้นี่นะครับก็คือสตาร์ทรถได้เลยเสร็จต่อมาครับมีแอดวานซ์กว่านั้นด้วยนะฮะคือเดินเข้ามานะครับแล้วเตะขาตั้งขึ้นครับนี่ฮะรถก็สตาร์ทให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถเซตได้ผ่านแอปไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่มีในส่วนของตัวกุญแจไว้อยู่กับตัวนะครับเรายังสามารถเปิดปิดรถได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับผมนี่นะครับปิดระบบรถหรือจะเปิดรถนะครับไม่ต้องพกกุญแจต่อไปเพียงแค่มีสมาร์ทโฟนเพียงเท่านั้นหรือถ้าแบบแย่สุดจริงๆนะครับลืมทั้งโทรศัพท์ลืมทั้งตัวชุดกุญแจไม่รู้จะออนรถยังไงครับเราสามารถกดให้มันตั้งค่าพาสเวิร์ดได้นะครับโดยการที่กดปุ่มค้างไว้นะครับแล้วก็เซตใส่ตัวเลขเป็นพินนะครับรหัสตัวเลข4ตัวก็สามารถออนระบบรถได้เช่นเดียวกันคือถือว่ามันยืดหยุ่นมากๆในการสตาร์ทรถคันนี้ตรงนี้ครับเขาจะมีช่องเอาไว้เก็บของนะครับเป็นช่องเล็กๆช่องเปิดแบบนี้ครับคือคุณยังสามารถวางกุญแจอะไรเข้าไปได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบพวกสมาร์ทโฟนกระเป๋าตังค์เนี่ยผมเริ่มไม่แนะนำแล้วฮะ
ข้างบนตรงนี้จะมีพอร์ตจ่ายไฟ USB ให้เป็น Type A นะครับ Type A เท่านั้นต่อมาเดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูในส่วนของตัวชุดสวิตช์แฮนด์กันต่อครับคือต้องบอกว่ารูปลักษณ์จะแตกต่างจากออสตาแต่ฟังก์ชันการวางตำแหน่งต่างๆเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดไฟนะครับมีไฟพาสตรงนี้ด้วยไฟเลี้ยวแต่และตรงนี้ครับเป็นปุ่มไฮไลท์ก็คือเป็นโลโก้ Cruise Control /R ครับคือใช้งานได้2ฟังก์ชันนะถ้าเกิดรถจอดความเร็วไปศูนย์กดตัวนี้ค้างไว้มันจะขึ้นเป็นตัว R เอาไว้ช่วยเราถอยหลังหรือคุณขี่อยู่ครับกดแค่ปุ่มนี้1ทีนะครับก็จะล็อกเป็น Cruise Control เลยใช้งานง่ายสะดวกมากๆต่อมาที่สวิตช์ทางด้านขวาครับบวกลบตรงนี้เนี่ยเอาไว้ปรับในส่วนของตัว Riding Mode การขับขี่นะครับและสามารถเพิ่มลดความเร็วจังหวะที่คุณใช้ Cruise Control ได้อีกด้วยอันนี้ก็คือเร่งความสว่างหน้าจอและตรงนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ในการดูปรับรายละเอียดหน้าจอนะครับประมาณนั้นส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็กดค้างไว้เพื่อออนระบบหรือว่ากด2ครั้งก็จะเป็นการเปิดในส่วนของตัว U-Box ขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาต่อกันที่ U-Box กันเลยครับคือ U-Box อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า GT80 จะมี2รุ่นย่อยครับก็คือตัวนี้เป็นรุ่น Standard คุณจะเห็นว่า U-Box เขาจะโล่งนะครับเพราะถ้าเกิดคุณซื้อตัว P ตัว P เนี่ยจะเพิ่มแบตเตอรี่เข้ามาอีก1ลูกครับก็คือนี่จะวางในช่องนี้เลยนะครับลูกที่เพิ่มเข้ามาจะอยู่ที่30แอมป์อาวนะเพราะว่าแบตหลักของเขาที่ GT80 จะให้มาทั้ง2รุ่นจะอยู่ที่ Forboard ครับ72โวลต์50แอมป์อาวเหมือนกันกับตัวยาเดียออสตานะครับเรื่องของประจุและโวลต์เท่ากันแต่ถ้าคุณสายเดินทางไกลอยากได้แบต2ลูกมาก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 12,000 นะครับก็จะเพิ่มเข้ามาที่ตำแหน่งตรงนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าคือถ้าคนที่ใช้งานในเมืองแค่วันเดียวผมว่าตัวธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับซึ่งที่จริงนะครับตรงนี้ U-Box มันใหญ่มากเลยนะคุณสามารถไปจ่ายตลาดซื้อของอะไรได้แบบเต็มเลยไม่เพียงเท่านั้นเขาจะมีในส่วนของถาดรองของมาให้ด้วยถ้าเกิดคุณซื้อตัว P ที่มีแบตมาให้2ลูกนะครับเวลาใช้งานผมต้องย้ำก่อนนะว่าคุณจะต้องสลับแบตนะครับเสียบเข้าที่ตัวแบตลูกที่2โดยตรงมันจะไม่ใช่แบบว่าลูกแรกหมดแล้วเฉลี่ยลูกที่2มาใช้เลยนะคือคุณต้องใช้งานทีละลูกครับอย่างตอนเนี้ยคือผมไม่มีแบตเสริมใช่ป่ะตัวปลั๊กตรงนี้นะครับก็จะเสียบดึงแบตจากตัวรถแต่ถ้าสมมุติคุณใช้งานจนแบตตัวรถใกล้หมดแล้วต้องการสลับมาที่แบตอีกลูกหนึ่งนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องถอดปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วมาเสียบเข้าที่ตัวแบตสำรองโดยตรงนะครับเพื่อให้ดึงไฟจากแบตลูกที่2มาใช้นั่นเองแล้วตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ของตัวรถและจะมีพอร์ตชาร์จไฟนะครับเข้าที่ตัวรถนะครับก็คือเสียบเข้าที่ตรงนี้เลยอันนี้ครับที่ผมบอกนะว่าเขาให้ในส่วนของถาดรองเก็บของมาด้วยนะก็จะทำให้เราสามารถจัดของได้เป็นระบบระเบียบดียิ่งขึ้นโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมาพูดถึงตัวหน้าจอสี TFT ตัวนี้กันต่อนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ฮะมันคือหน้าจอเดี่ยวกันกับตัวออสตาเป๊ะๆเลยนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในเรื่องของฝั่งซ้ายจะเป็นตัวบอกความเร็วนะครับแล้วก็มีโหมดขับขี่มีซิงค์นาฬิกาบอกเวลามีประจุแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีเซตชิปให้อัตโนมัติทันทีที่เราออนตัวระบบรถขึ้นมานะครับส่วนเซปเปอเรตทางด้านขวาเนี่ยก็คือจะบอกในส่วนของการจ่ายกำลังนะครับการจ่ายกำลังของตัวมอเตอร์เข้าไปซึ่งถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับจะสามารถแสดงผลในส่วนของตัว Google Map ได้นะครับทั้งแบบ Turn by Turn หรือแบบเป็นเส้นวิ่งหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับสายโทรออกฟังเพลงต่างๆนะครับสามารถทำได้เลยนะแล้วตรงนี้การแสดงผลหน้าจอนะครับปรับโหมดได้นะครับก็จะมีนี่ครับ TT Far ที่เปรียบเสมือนโหมด Eco เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับถ้าเกิดกดลบลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันจะเป็น Walk Assist ครับก็คือเปรียบเสมือนโหมดลากจูงนะเดี๋ยวผมแบบลองเทสให้ดูเลยดีกว่าโหมดลากจูงทำไมต้องมีครับคือสมมุติถ้าเราต้องการแบบว่าค่อยๆเข็นรถใช่ไหมแล้วมันขึ้นทางชันมันหนักเกินไปเราต้องเปิดคันเร่งแต่ถ้าเกิดคุณเปิดคันเร่งไม่ดีเนี่ยรถมันจะพุ่งนะครับทำให้อันตรายคือ Walk Assist เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยล็อกความเร็วครับเนี่ยคุณกดหมดปอกไปได้เลยเห็นไหมรถมันก็จะวิ่งอยู่แบบประมาณ5กิโลเมตรประมาณแค่นี้เท่านั้นนะครับเสร็จถ้าคุณต้องการที่จะถอยหลังนะครับง่ายนิดเดียวฮะตามที่ผมบอกเพราะมีปุ่มตัว R นี้นะครับกดค้างไปเลยปุ๊บนี่โลโก้ตัว R ขึ้นครับคุณก็ค่อยบิดนี่นะฮะมันก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการลากจูงไม่ว่าจะเดินไปทางด้านหน้า
หรือถอยหลังครับกลับมาที่โหมดการขับขี่ที่ปรับได้กันอีกทีนะครับเมื่อกี้ผมไล่ลงมาใช่ไหมเป็นโหมด Walk Assist แล้วเมื่อกี้ TT Far นะครับตามที่พูดไปมีสปอร์ตเป็นสีส้มและอันนี้ฟรีโหมดนะครับก็คือสามารถเซตกราฟได้อิสระซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูผ่านตัวแอปพลิเคชัน Yardia กันเลยดีกว่านะครับต่อมาครับผมจะพูดถึงเทคโนโลยีโคตรขิงนะก็คือตัวแอปพลิเคชัน Yardia ตรงนี้ครับเราสามารถอย่างที่ผมบอกนะออนระบบรถขึ้นมาปิดเปิดรถได้ผ่านแอปพลิเคชันโดยสะดวกนะครับสามารถกดให้มันส่งเสียงเพื่อเผื่อเราลืมว่าจอดรถตรงไหนก็ได้นะครับเปิดเบาะอะไรต่างๆปลดล็อกรถอะไรได้หมดเลยนะครับการใช้งาน Google Map นะครับเราสามารถแสดงผลนะครับว่าจะเป็นแบบ Turn by Turn หรือเป็นลักษณะของเส้นสเกลแบบนี้ได้อีกต่างหากกลับมาครับที่เทคโนโลยีช่วยความปลอดภัยอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ฮะ Geo Fencing นะคือเราสามารถตีกรอบขอบเขตการใช้งานของรถคันนี้ได้ตั้งแต่500 เมตรไปจนถึง 2,000 เมตรเลยทีเดียวมีโหมดนะครับการแจ้งหายการแจ้งเตือนตัวรถต่างๆนะครับแล้วก็รถคันนี้สามารถเซตค่าเอฟเฟกต์เสียงได้ด้วยตัวเองอย่างที่ผมเซตติ้งกับรถคันนี้นะครับเป็นเสียงเรียกของเราเองนะครับสามารถเซตได้หมดเลยต่อมานะครับอันนี้สามารถตั้งพาสเวิร์ดอันล็อกรถได้นะครับตัดไฟเมื่อเบรกนะครับก็คือถ้าเราเบรกไปแล้วเราเผลอคอคันเร่งไปด้วยเนี่ยรถมันจะตัดการทำงานนะครับคือคุณไม่สามารถแบบเบรกไปเปิดคันเร่งไปเพื่อเป็นการเซฟตี้และตรงนี้ฮะฟรีโหมดก็คือถ้าสมมุติคุณผู้ชมเซตมาที่โหมดฟรีตรงนี้นะครับสีฟ้าเนี่ยเราสามารถเซตว่าเราอยากได้กราฟความแรงแบบไหนขึ้นไปแบบสปอร์ตอย่างนี้หรือว่าเอาสแตนดาร์ดตรงกลางหรือจะดึงมาเป็นอีโคแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ยังเซตในส่วนของตัว traction control ว่าจะเปิดหรือปิดเฉพาะในฟรีโหมดได้ก็คือตั้งค่าได้อิสระต่อมา traction control ในโหมดอื่นๆนะครับก็คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดหรือปิดมันไปนี่นะครับ traction control ย้ำว่าต้องปิดผ่านแอปพลิเคชันอันนี้คือ hill descent control นะครับช่วยเวลาเราลงทางลาดชันครับคุณจะเห็นว่ามีโลโก้ Hill Descent Control ขึ้นอยู่นะครับอันนี้ผมออนระบบทิ้งไว้เลย Hill Descent Control นะอันนี้ทางชันยาวๆครับเดี๋ยวลองดูกันนี่นะผมปล่อยเบรกเลยนะเห็นไหมเนี่ยไม่ใช้เบรกเลยนะโลโก้ HDC ขึ้นนะครับจะล็อกความเร็วให้ไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีโหมดป้องกันในเรื่องของเซฟตี้ความปลอดภัยเสียงเตือนต่างๆนะครับ Steering Tone Reminder ถ้าแบบมาโดนอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ของตัวรถเมื่อกี้ผมเซตเป็นสไตล์ของผมเองหรือว่าเราจะเซตเอาเสียงมาตรฐานของเขาก็ได้นะครับอันนี้นะครับมาตรฐานของเขาก็จะมีได้2แบบเช่นนี้ระดับความดังเสียงนะครับก็เซตได้ว่าจะดังแค่ไหนนะฮะแล้วก็มาที่เซ็นเซอร์ขาตั้งข้างครับตรงนี้คือดีมากๆเพราะผมเซตว่าถ้าผมเตะขาตั้งข้างลงนะครับรถมันก็จะปิดอัตโนมัติอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูปุ๊บนี่นะครับแล้วก็เขาดาวถอยหลัง3 2 1ปุ๊บรถก็จะดับให้เลยนะครับหรือที่เมื่อกี้ผมทำให้ดูเตะขาตั้งข้างขึ้นมารถก็จะออนระบบขึ้นมาเลยแบบนี้ครับผมแล้วอันนี้ก็เซตนาฬิกาบอกเวลาให้ซิงก์กับตัวรถนะครับอันนี้ก็คือโหมดช่วยเข็นนะเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู Walking Assist เปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ Hill Hold Control นี่เดี๋ยวเราลองระบบ Hill Hold Control นะคือมันจะต้องเบรกทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะจนนี้ครับตัว H ขึ้นนะครับประมาณ5 วิแล้วเห็นไหมครับผมปล่อยมือเลยครับคือไม่ใช้เบรกแม้แต่ข้างเดียวเลยนะแล้วก็เท้านี่ฮะต่อแตะได้เลยเพราะว่าระบบนี้จะช่วยมาเบรกรถให้เวลาคุณขึ้นเนินทางลาดชันครับและถ้าคุณต้องการไปต่อทำยังไงก็แค่เปิดคันเร่งปุ๊บไปต่อได้เลยความไวสัญญาณการขโมยคือเอาง่ายครับออปชั่นแบบนี้บอกเลยว่ารถราคาหลักแสนใน EV Bike ทั่วไปเนี่ยยังไม่มีให้เลยทีเดียวเดี๋ยวผมมาพูดถึงท่านั่งตัว GT 80กันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่าความสูงเบาะของเขานะครับก็พอๆกับรถสกูตเตอร์ทั่วไปนั่นแหละแต่มันจะมีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่ว่าคันนี้ฟอร์บอร์ดเขาถือว่าค่อนข้างใหญ่ครับเวลาผมวางเท้าจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะต้องถ่างขาออกมาหน่อยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับรถสกูตเตอร์ทั่วไปหรือบิ๊กสกูตเตอร์หลายรุ่นเขาออกแบบฟอร์บอร์ดให้มันเว้าเข้าไปหน่อยเราจะได้แบบนั่งขาชิดเข้ามา
ทำให้สามารถเหยียบลงได้เต็มฝ่าเท้ามากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ดีครับนะตอนเนี้ยเท่าที่ผมดูนะผมยังสามารถนั่งลงแล้วมีระยะหย่อนเข่าเหลืออยู่พอประมาณนะครับซึ่งผมสวมรองเท้าผ้าใบแล้วก็ตัวผมสูงอยู่175ก็ยังถือว่านั่งได้โอเคอยู่ครับเพียงแต่ต้องบอกว่าเวลาคุณจะจอดไฟแดงอะไรพวกนี้มันอาจจะต้องแบบถ่างขาออกไปสักหน่อยนะครับและจุดที่บอกคือดีไซน์แบบ Big Scooter แต่มันไม่มีถังน้ำมันตรงกลางเขาจะเป็นฟอร์บอร์ดเปิดจุดนี้มันจะนั่งได้สบายกว่าตัวออสตาที่รีวิวไปก่อนหน้าครับเพราะว่าเนี่ยช่วงเคลียร์แลนด์ของเข่าตรงนี้นะครับคือผมรู้สึกว่ามันมีเยอะขึ้นทำให้เราสามารถแบบขยับก้นไปด้านหลังหรือขยับมาทางด้านหน้าก็ได้สำหรับคนตัวเล็กคือคนที่ตัวสูงแบบระดับ180กว่าคือผมว่ายังไม่มีปัญหาในเรื่องของแบบช่วงเข่าติดคอนโซลต้องบอกเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับทำให้นั่งแบบเวลาขี่เดินทางไกลๆอะไรพวกนี้ก็จะมีความรีแลกซ์มากยิ่งขึ้นกว่าอีกหน่อยด้วยครับส่วนตำแหน่งแฮนด์อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นระยะปกตินะสำหรับรถสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับเรื่องของน้ำหนักตัวครับคันนี้จะหนักขึ้นมานะครับน้ำหนักเขาอยู่ที่127กิโลกรัมนะครับในเวอร์ชันแบตลูกเดียวอย่างคันนี้เลยนะน้ำหนักเขาพอๆกับพวกรถ AT 150แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเวอร์ชันตัว P นะครับที่เป็นแบต2ลูกเนี่ยน้ำหนักจะเพิ่มเข้ามาครับอยู่ที่143กิโลกรัมอันนี้ก็จะถือว่าหนักขึ้นมากกว่าพวกรถ AT 150ทั่วไปแล้วครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะในเรื่องของท่านั่งผมพูดในเรื่องของตำแหน่งผู้นั่งคนซ้อนให้อีกนิดนึงครับอันนี้ผมถือว่าสะดวกในการใช้งานเลยก็คือเรื่องของพักเท้าคนซ้อนนะครับเขาเป็นแบบซอฟท์ทัชครับเนี่ยคือแตะเบาๆเปิดแล้วก็แตะปิดเบาๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูกันเลยขนาดตัวเบาะเขาครับถือว่ากำลังพอดีกับก้นผมนะครับซึ่งเป็นสรีระของคุณผู้ชายโดยทั่วไปนะก็ยังถือว่านั่งได้สบายอยู่ครับแม้ว่าเบาะเขาจะไม่ได้หนามากนักนะแต่ยังถือว่านั่งได้เต็มตำแหน่งก้นครับแล้วก็มือจับกันตกเนี่ยผมว่าขนาดกำลังพอดีนะไม่ใหญ่จนแบบรู้สึกกำจับลำบากก็ถือว่าจับได้โอเคสะดวกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็การนั่งตรงนี้ชุดแฟริ่งท้ายเขาครับก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีเป็นสันเหลี่ยมขึ้นมานิดนึงนะแต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าถ้าคนใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้บาดน่องอะไรมากนะครับโดยรวมยังถือว่านั่งได้โอเคอยู่นะสำหรับตำแหน่งคนซ้อนถ้าเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กผมว่าน่าจะนั่งได้แบบไม่มีปัญหาเลยเรามาที่หัวใจสำคัญของระบบขับเคลื่อนก็คือตัวฮับมอเตอร์ครับขนาด 3,000 วัตต์นะพีคเอาท์พุตของเขาจะออกมาที่ 5,000 วัตต์แล้วก็แรงบิดสูงสุดครับประมาณ30นิวตันเมตรนะสเปคเนี่ยก็คือจะเหมือนกันกับตัวออสตานะครับแต่รูปลักษณ์เนี่ยมันจะต่างกันและจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี TT-FA นะครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของยาเดียครับก็คือมีในส่วนของตัวเบรกรีเจนเพิ่มเข้ามาแต่อันนี้ผมก็ต้องย้ำก่อนนะว่าแม้เบรกรีเจนส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรถแบบแพงมากๆหรือต้องเป็นแบบพวกรถยนต์ไฟฟ้าเลยแต่สำหรับตัวยาเดียนะครับคือระบบรีเจนของเขาคือมันไม่ได้แบบดึงหน่วงหนักมากนะครับสำหรับการเซตติ้งจากโรงงานเดิมๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Riding Mode หลักๆมันมี3รูปแบบนะครับสปอร์ตก็คือขี่ได้แบบเต็มสมรรถนะเลยซึ่งต้องถือว่าแรงพอประมาณแล้วกันนะครับพอมาอยู่ในร่างของ GT80 ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครได้ดูรีวิวออสตาที่ผมพูดไปคันนั้นคือต้นแบบจัดจ้านดีมากๆเลยครับ0 ถึง 40นี่คือเรียกว่าแบบโหจัดเอาเรื่องเลยนะหลังจากนั้นช่วงกลางไปความเร็วจะค่อยๆ drop ลงตามสไตล์ของรถ EV Bike นั่นเองนะครับพอมาอยู่ในร่างของ GT80 นะคาแรคเตอร์ผมต้องบอกก่อนว่ามันคล้ายๆกันแต่รถมันหนักกว่าทำให้อัตราเร่งมันจี๊ดจ๊าดสู้ออสตาไม่ได้นั่นเองครับต้นก็เลยจะรู้สึกว่ามันช้ากว่าอยู่นะครับแล้วก็กลางก็เหมือนกันส่วนความเร็วปลายเนี่ยอันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสังเกตนิดนึงครับเพราะว่าตอนผมทดสอบท็อปสปีดนะครับกลางคืนแบบหมอบขี่เลยอะไรเงี้ยตามหน้าใหม่มันทำได้น้อยกว่าต้องบอกว่าทำได้น้อยกว่าแต่พอมาดู GPS จริงมันกลับมากกว่าออสตานะครับทั้งในส่วนของแบบ GPS มือถือแล้วก็นาฬิกาของผมเอาง่ายก็คือ GT80 ต้องบอกว่าไมค์ของเขาครับจะแข็งกว่าเพราะว่าไมค์ตัวออสตาเนี่ยมันจะอ่อนกว่าความเร็วปลายมันก็เลยแบบวิ่งได้มากกว่านั่นเองต้องบอกเป็นประมาณนี้ครับส่วนเรื่อง Riding Mode อีก2โหมดเนี่ยก็คือเทคโนโลยีเดียวกันกับตัวออสตาเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว TT-FA ที่เพิ่มเบรกรีเจนเข้ามาอีกนิดนึงครับแล้วก็ล็อกความเร็วหน้าปัดนะครับอยู่
แถวๆประมาณ61กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับเพื่อเปรียบเสมือนการใช้งานในโหมด Eco และอีกโหมดหนึ่งคือฟรีตามที่ผมได้กล่าวไปคุณสามารถเซตกราฟได้ตามปกติผมเซตเป็น Standard ความเร็วปลายไม่ต่างกับโหมดสปอร์ตเลยเพียงแต่ว่าเหมือนจังหวะคันเร่งอะไรพวกนี้มันจะแบบตอบสนองช้ากว่านิดนึงแค่นั้นนะคือผมรู้สึกว่ามันแรงแทบจะเทียบเท่ากับโหมดสปอร์ตเลยและกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการเคลมระยะทางต่อการชาร์จครับเขาเคลมเทียบเท่ากับ Osta เลยคือถ้าเป็นเวอร์ชันแบต1ลูกนะครับ50แอมป์อาวใช่ไหมก็เคลมอยู่ที่110กิโลเมตรต่อการชาร์จถ้าได้แบต2ลูกมาจะยืดขึ้นมาเป็นถึง170กิโลเมตรต่อการชาร์จซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงจุดสังเกตนิดนึงครับก็คือว่าคันนี้มันมีน้ำหนักมากกว่า Osta นะครับและผมใช้งานจริงคือผมดูอัตราสิ้นเปลืองคร่าวๆจากการใช้งานนะผมรู้สึกว่าคันนี้จะกินกว่า Osta อยู่หน่อยดังนั้นผมแนะนำเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดใครที่ใช้รถแบบ daily use วันหนึ่งระยะทางไม่เกิน100โลนะครับอาจจะประมาณ80-90เนี่ยผมว่าคุณซื้อเวอร์ชั่นแบตลูกเดียวเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับเพราะว่าแบตมันขนาดเท่ากับตัว Osta และทีมงาน Motorola เราได้วิ่ง Eco Challenge พิสูจน์แล้วว่าวิ่งได้ต่อ1การชาร์จไกลถึง124กิโลเมตรเลยทีเดียวแบตยังเหลืออีก 14% ครับดังนั้นถ้าวิ่งในคอนดิชันใช้งานจริงทั่วไปผมว่า Osta ยังไงก็น่าจะได้แบบเกือบแต่100นะครับอาจจะมี90กิโลเมตรเลยคันนี้ผมว่าดรอปลงมาหน่อยก็น่าจะได้อยู่แถว80ถึง90กิโลเมตรนะครับสำหรับแบต1ลูกแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะออกทริปด้วยวันหนึ่งเดินทางระยะทางมากกว่า100โลอย่างนี้ครับผมแนะนำว่าซื้อเป็นแบต2ลูกก็จะเหมาะสมกับการใช้งานของคุณมากกว่าต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 ซึ่งตรงนี้ครับเวลาคุณใช้งานแบตต้องบอกก่อนนะว่าคุณต้องใช้ทีละลูกให้หมดแล้วคุณค่อยมาถอดปลั๊กออกแล้วเสียบเข้าที่แบตอีกลูกหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามันจะแบบจ่ายไฟ2ลูกแล้วเฉลี่ยการดึงไฟพอๆกันแบบนี้มันจะไม่ใช่ครับก็ต้องใช้งานให้มันหมดเป็นทีละลูกไปต่อกันที่ช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็นโชคหัวตั้งปกติครับด้านหลังเป็นโชคสปริงคู่ภาพรวมการใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่าเซตมาแบบเน้นคอมฟอร์ตหน่อยนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบบผมน้ำหนักตัวไม่มากนะแถว60ครับคือนิดเดียวมันก็แบบยวบนิ่มลงไปแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครน้ำหนักตัวเยอะๆอันเนี้ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนในส่วนของตัวโชคหลังนะครับถึงอย่างไรก็ดีผมก็ต้องย้ำบอกก่อนว่าตัวเนี้ยสมรรถนะช่วงล่างมันถือว่าดูดีกว่าตัว Osta ขึ้นมาหน่อยครับแต่ถ้าเกิดคุณขี่เร็วๆเข้าโค้งเร็วๆนะครับผมยังรู้สึกว่าความมั่นคงมันอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับถ้าขี่แบบทั่วๆไปขี่ออนโรดแล้วเจอพื้นผิวเรียบๆเนี่ยคือเอาอยู่เลยแต่ถ้าเกิดคุณเจอพวกหลุมบ่อหรือลูกระนาดอะไรพวกนี้ครับคือช่วงสโตรกมันน้อยนะแล้วก็ช่วงยุบมันแบบมันนิดเดียวมันยุบแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบสะเทือนเด้งๆอยู่หน่อยนะครับเป็นประมาณนี้ต่อกันที่ระบบเบรกครับก็จะใช้เบรกดิสหน้าหลังนะครับผมมาพร้อมระบบ CBS นะครับไม่ได้ให้เป็น ABS มาในการใช้งานโดยภาพรวมผมก็ต้องบอกก่อนว่าถือว่าทำงานได้เพียงพอกับสมรรถนะตัวรถที่มีนะครับต้องบอกว่าขี่ใช้งานทั่วไปเนี่ยชะลอความเร็วได้เพียงพอเลยแต่ด้วยความที่รถคันนี้ครับเบรกรีเจนมันน้อยดังนั้นเนี่ยคือคุณอาจจะต้องเบรกลงน้ำหนักให้มันเยอะหน่อยนะครับถ้าเกิดเราซัดมาตึงมือเลยพวกนี้คือเบรกกำลงไปเยอะๆเลยครับผมแล้วก็ในเรื่องของเบรกรีเจนอันนี้คือใครที่ไม่คุ้นชินนะครับกับการขี่รถ EV เพราะคุณขี่รถน้ำมันมาก่อนเวลาปิดคันเร่งเนี่ยมันจะมีแรงหน่วงของ Engine Brake ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยถ้าขี่สปอร์ตโหมดฟรีโหมดพวกเนี้ยมันจะไหลเข้าไปในโค้งเลยครับดังนั้นจะต้องเทรลเบรกในจังหวะเข้าโค้งด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบบานโค้งออกไปได้นะเพราะว่าเวลาปิดคันเร่งแล้วเปรียบเสมือนเราเข้าเกียร์ว่างเข้าโค้งเลยนะครับมันไม่มี Engine แบบนั้นต่อให้เป็นโหมด TT Far แล้วก็ตามที่เพิ่มเบรกรีเจนเข้ามานิดนึงผมยังรู้สึกว่ามันหน่วงแบบน้อยมากจริงดังนั้นแนะนำว่าคุณต้องคอยเทรลเบรกในจังหวะที่แบบจะเข้าโค้งอะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าซัดมาตึงมือแนะนำแบบลงน้ำหนักเบรกไปเยอะๆเลยสรุปแล้วครับ Yadia GT 80มันเป็นรถ EV Bike ครับดีไซน์แบบ Big Scooter Premium เท่ๆแบบนี้เลยนะที่สำคัญเลยคือเทคโนโลยีออปชั่นเขาบอกเลยว่าโคตรขิงครับเพราะในงบไม่เกิน 60,000 นะเริ่มต้นเนี่ยให้เทคโนโลยีมาขนาดนี้นะครับรถ EV คันละ100,000 กว่านี่บอกได้เลยว่าน่าจะมีอายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับการใช้งานโดยภาพรวมแต่ละวันตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะว่าถ้าเกิดคุณใช้งานวันหนึ่ง daily use ไม่ถึง100 กิโลครับขี่แบบคนปกติไม่ได้แบบซัดมือตึงตลอดตัว standard
แบตลูกเดียวก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้าเกิดคุณจะออกทริปด้วยเดินทางไกลวันหนึ่งมากกว่า100โลเนี่ยครับแล้วไม่ต้องคอยประหยัดแบตอะไรพวกนี้นะครับคือซื้อเป็นเวอร์ชั่นแบต2ลูกก็ได้ครับแต่ต้องย้ำนะคุณจะเสียพื้นที่ใต้ U-Box ไปครับและจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาอีก10โลกว่าๆ Yardia GT 80ครับเขาจะเปิดราคาอยู่ที่ 57,900 บาทและถ้าเกิดใครต้องการตัว P ครับที่เป็นแบต2ลูกเพิ่มอีก 12,000 อยู่ที่ 69,900 มีให้เลือกด้วยกันนะครับ3สีประกอบไปด้วยสีขาวคันนี้ครับสีเทาแล้วก็สีแดงทาง Yardia มีการรับประกันให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบคอนโทรลเลอร์ของรถนะครับจะอยู่ที่1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรขยับขึ้นมาที่ตัวมอเตอร์นะครับจะรับประกัน2ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรและแบตเตอรี่ครับเขาจะรับประกันที่3ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ Motorola ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายขี่มันทุกวัน